สวัสดีค่ะวันนี้สอนทำสร้อยข้อมือนะคะใช้2สีค่ะสีม่วงอ่อนกับเข้มค่ะเป็นขนาด4มิลค่ะเม็ดเล็กๆใสๆนั่นคือ2มิลนะคะอันนี้คือลายเดียวกันนะคะแต่พอเราเปลี่ยนตำแหน่งเม็ดลายก็เลยเปลี่ยนนะคะแต่วิธีทำคือทำเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราใส่เม็ดเปลี่ยนตำแหน่งลายก็เปลี่ยนตามนะคะอย่างลายนี้คือเป็นสีเดียวค่ะทั้ง3เส้นนี้คือลายเดียวกันค่ะหมายถึงวิธีทำเหมือนกันหมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าใส่เม็ดต่างกันลายก็เลยต่างออกไปนะคะเราสามารถดัดแปลงยังไงก็ได้นะคะงานลูกปัดเมื่อเราทำไปสักพักหนึ่งเราสามารถแต่งลายเองได้เลยนะคะคริสตัลอันนี้ใช้ของชวาค่ะ4มิลค่ะและลูกปัดญี่ปุ่น2มิลเอ็นใช้เบอร์30ค่ะยาวสัก70เซนนะคะเราตัดเอ็นมา1เส้นนะแล้วก็เริ่มต้นใส่ลงไป6เม็ดค่ะ6เม็ด2มิลแล้วเราสวนเม็ดทางซ้ายบนสุดค่ะสวนลงมาให้เกิดเป็นวงกลม6แบบนี้นะคะจากนั้นให้เราใส่เม็ดทางซ้ายนะใส่ใหญ่เล็กสลับกันนะคะใส่กี่เม็ดเราใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะแล้วก็สวนลงมาแล้วก็ใช้เส้นทางขวาค่ะร้อยไปด้านข้างเม็ดเล็กๆ1เม็ดค่ะจากนั้นก็ใส่เม็ดทางซ้ายเล็กใหญ่เล็กใหญ่สลับกันนะคะใส่สีอ่อนเข้มสวนลงมาเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปด้านข้างเม็ดเล็กๆตรงนี้ค่ะแล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายอีกค่ะวิธีทำเหมือนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบวงนะคะฝั่งซ้ายคือฝั่งใส่เม็ดฝั่งขวาคือฝั่งร้อยสอดเอ็นไปด้านข้างเราจะทำวนไปแบบนี้รอบวงค่ะแต่เวลาใส่เม็ดให้ใส่สีให้ตรงตำแหน่งนะคะสีม่วงอ่อนใส่ลงไปก่อนแล้วตามด้วยม่วงเข้มนะคะเมื่อสนลงมาฝั่งขวาร้อยสอดเอ็นทุกครั้งค่ะพอจะถึงรอบวงตรงนี้เส้นทางขวาให้เราร้อยสอดเอ็น2เม็ดนะคะสอดเอ็น1เม็ดเล็กด้านล่างและ1เม็ดใหญ่ด้านบนค่ะจากนั้นก็ใส่เม็ดทางซ้ายค่ะเล็กใหญ่เล็กนะคะพยายามใส่เม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะคะสวนลงมาแล้วใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปด้านข้างเม็ดเล็กๆตรงนี้นะคะ1เม็ดค่ะเอ็นก็จะอยู่ใน2เม็ดนะให้เราใส่ทางขวา3ค่ะซ้าย1ส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาตรงนี้ก็จะเป็นวงกลม6เล็กๆนะคะใช้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นไปด้านข้าง1ค่ะและก็ใส่เม็ดทางซ้ายนะคะเล็กใหญ่เล็กใหญ่ส่วนเม็ดใหญ่ลงมาค่ะทุกครั้งที่สวนลงมาฝั่งขวาจะต้องร้อยสอดเอ็น1ค่ะฝั่งซ้ายใส่เล็กใหญ่เล็กใหญ่นะคะอย่าลืมว่าทุกครั้งที่มีใหญ่จะต้องมีเล็กขั้นนะคะเราต้องใส่ให้ครบเม็ดนะเล็กใหญ่เล็กใหญ่แต่เป็นสีเข้มค่ะสวนลงมาค่ะตรงนี้เส้นทางขวาเหมือนเดิมค่ะร้อยสอดเอ็นไป2นะคะเพราะว่ามันหมุนมารอบวงกลมแล้วนะคะร้อยขึ้นมาเอ็นก็จะอยู่ในเม็ดใหญ่2เม็ดนี้ให้ใส่เม็ดทางซ้ายเล็กใหญ่เล็กส่วนเม็ดเล็กลงมานะคะแล้วใช้เส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นไป2ค่ะตรงกระเพ็บสีแดงตรงนี้เลยค่ะมันก็จะอยู่ใน N3 ให้เราใส่
ซ้าย3เม็ดสวนลงมาจะเป็นวงกลม6เล็กๆนะคะเป็นวงกลมแบบนี้นะเราจะขึ้นดอกที่3อะค่ะขวาร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะใส่เม็ดทั้ง2ฝั่งนะคะขวาด้วยซ้ายด้วยนะคะแล้วก็สวนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะจากนั้นใช้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นไปด้านข้าง1ค่ะเราจะวนมาทางซ้ายนะคะตอนนี้ใส่เม็ดขวาเล็กใหญ่เล็กซ้ายใหญ่ค่ะส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะร้อยสอดเอ็นไป2ทำเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าวงกลมมาเจอกันตรงนี้นะคะสอดเอ็นเม็ดเล็กไปเม็ดใหญ่ไปแล้วก็ใส่ทางขวาเล็กใหญ่ทางซ้ายเม็ดเล็ก1เม็ดส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะใช้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นไป2ค่ะเราจะขึ้นดอกที่4แล้วนะคะตอนนี้ใส่เม็ดทางซ้าย3เม็ดค่ะแล้วก็สวนลงมาตรงนี้จะเป็นวงกลมเล็กๆวงกลม6ค่ะใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะแล้วก็ใส่เม็ดทางขวาเล็กใหญ่เล็กนะคะทางซ้ายใหญ่นะคะส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะซ้ายสอดเอ็น1เม็ดค่ะและใส่เม็ดทางซ้ายนะคะตรงนี้แล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายนะคะร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดใหญ่1เม็ดเล็ก1ค่ะและก็เม็ดเล็ก1นะคะจากนั้นก็ใช้เส้นเดิมค่ะสอดเอ็นเพิ่มไปอีก1ค่ะคือเม็ดใหญ่ตรงนี้นะเราจะเลี้ยวแถวขึ้นมาข้างบนนะคะขวา1ซ้ายเล็กใหญ่ส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะก็จะได้เป็นดอกแบบนี้ขึ้นมา4ดอกนะคะถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งเม็ดเนี่ยค่ะลายก็จะเปลี่ยนตามแต่วิธีทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะต่อไปขวาก็ใส่เม็ดซ้ายก็ใส่เม็ดใส่กี่เม็ดใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะเพราะว่าเราจะทำสร้อยข้อมือตรงนี้ค่ะตรงสี่เหลี่ยมสีฟ้านี้นะคะขวาใส่กี่เม็ดซ้ายใส่กี่เม็ดเราใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะถ้าใครดูไม่ทันสามารถหยุดวิดีโอดูได้นะคะหรือเราปรับระดับความช้าเร็วได้ที่มุมบนขวาของวิดีโอค่ะเราทำขึ้นมา4ดอกแบบนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็ไปทำอีกข้างนะคะตัดเอ็นมา1เส้นค่ะร้อยไปที่เม็ดสีม่วงตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะเราจะขึ้นอีกฝั่งนะคะวิธีทำก็เหมือนกับฝั่งตรงข้ามเลยค่ะใส่เม็ดทั้งขวาทั้งซ้ายแล้วสวนลงมานะคะดอกที่2ดอกที่3ดอกที่4ตรงนี้ให้เรามัดนะคะมัดให้แน่นๆลายจะได้แน่นๆนะคะแล้วเราไปวัดกับข้อมือเรานะคะว่าพอดีหรือยังนะเราต้องเผื่อพื้นที่ใส่ตะขอนิดนึงนะคะสร้อยข้อมืออย่าทำหลวมเกินจะไม่สวยนะคะเสร็จแล้วให้ใส่ขวา3ซ้าย3แล้วก็ใส่ตัวสต็อปเปอร์ค่ะร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นค่ะตัวสต็อปเปอร์คือเอาไว้ล็อกเอ็นนะคะแล้วก็ร้อยตะขอลงไปค่ะจากนั้นให้ใช้เอ็นทั้ง2เส้นร้อยย้อนลงไปที่ตัวสต็อปเปอร์นะคะแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใช้ครีมค่ะเป็นครีมปากแหลมไม่มีฟันนะคะเราจะบีบตัวสต็อปเปอร์ให้แน่นๆล็อกเอ็นไว้แบบนี้ก็จะไม่หลุดแล้วนะ
เอ็น2 เส้นอย่าเพิ่งตัดทิ้งค่ะร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะร้อยเก็บเอ็นซิกแซกไปมาทั้ง2 เส้นแล้วเราค่อยตัดทิ้งนะฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะพอได้ความยาวที่เราต้องการแล้วเราก็ใส่ข้างละ3 เม็ดแล้วก็ร้อยตัวสต็อปเปอร์ลงไปจากนั้นก็ใส่สร้อยปรับระดับลงไปค่ะสร้อยปรับระดับคือมันใช้ปรับความยาวสั้นยาวได้นะคะร้อยย้อนลงไปที่ตัวสต็อปเปอร์และบีบตัวสต็อปเปอร์ให้ล็อกเอ็นไว้ค่ะแบบนี้ค่ะแล้วเอ็นทั้ง2 เส้นก็ร้อยซิกแซกไปมาก่อนแล้วค่อยตัดทิ้งนะคะอย่างนี้ไม่หลุดแน่นอนนะคะเสร็จแล้วนะคะจะออกมาเป็นลายนี้ค่ะที่สอนทำก็คือลายนี้แต่ลายดอกไม้แบบนี้วิธีทำก็เหมือนกันแค่เปลี่ยนตำแหน่งเม็ดนะคะแล้วก็ลายสีล้วนสีเดียวค่ะอันนี้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะว่าอยากจะแต่งลายแบบไหนงานลูกปัดเมื่อเราทำไปสักพักหนึ่งพอเราเริ่มเก่งแล้วเราสามารถแต่งลายแต่งสีได้เลยนะคะทำไม่ยากนะคะลองดูนะคะอุปกรณ์หาซื้อได้ง่ายค่ะใน Lazada Shopee มีขายนะคะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะขอบคุณที่สนใจและติดตามค่ะสวัสดีค่ะ